วัสดีครับ ผมนายทศพร ปรีวิไล นักศึกษา ปวส วิทยาลัยเดชอุดม จะมานำเสนอเรื่องสัญญาณเคนแบบสากล เชิญรับชมเลยครับ ขอบคุณครับ ขอจบการนำเสนอสัญญาณเคนแบบสากลเพียงแค่นี้ครับ